ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเอ่อทั้งใกล้ตัวแล้วก็ไกลตัวมากๆในเวลาเดียวกันนั่นก็คือเรื่องนิพพานค่ะครับพอเราพูดคำนี้เนี่ยบางคนอาจจะนึกถึงสภาวะที่สูงส่งมากๆเป็นเป้าหมายสุดท้ายของชีวิตหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้วหรืออาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่สงวนไว้สำหรับนักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงเท่านั้นเลยใช่ครับแล้วคำถามที่เราอยากจะมาชวนคุยชวนคิดกันในวันนี้ก็คือว่านิพพานเป็นแค่เป้าหมายที่อยู่ไกลลิบๆแบบนั้นจริงๆเหรอหรือว่าจริงๆแล้วมันคือสภาวะทางจิตบางอย่างที่เราทุกคนสามารถสัมผัสหรือว่าลิ้มลองรสชาติของมันได้ที่นี่เดี๋ยวนี้ในชีวิตธรรมดาของเรากันแน่ซึ่งในวันนี้เนี่ยมุมที่ดิฉันอยากจะมานำเสนอก็คือนิพพานนั้นเปรียบเสมือนความเย็นค่ะเป็นสภาวะที่เราสัมผัสได้จริงๆและเป็นสิ่งที่คอยหล่อเลี้ยงให้เรายังคงมีสติแล้วก็มีชีวิตอยู่ได้ในโลกที่วุ่นวายใบนี้ส่วนผมอยากจะชวนมองในอีกมุมหนึ่งนะครับว่าแม้ประสบการณ์ความสงบสุขแค่ชั่วขณะเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีคุณค่าแต่การที่เราไปให้ความสำคัญกับมันมากเกินไปมันอาจจะทำให้เรามองข้ามความลึกซึ้งความยิ่งใหญ่แล้วก็ความพยายามที่ต้องใช้เพื่อเข้าถึงสภาวะนิพพานที่แท้จริงและยั่งยืนไปหรือเปล่าค่ะเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะดิฉันอยากจะขอเริ่มต้นด้วยเรื่องเล่าสั้นๆเรื่องหนึ่งลองนึกภาพตามกันดูนะคะสมมุติว่าในมือของเราตอนนี้เนี่ยกำลังกำก้อนฐานที่มันลุกแดมฉานร้อนระอุอยู่ความรู้สึกตอนนั้นคงจะทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเลยใช่ไหมคะครับนึกภาพออกเลยครับคำถามคือเราจะพ้นจากความทุกข์นั้นได้ยังไงคำตอบมันก็เรียบง่ายมากๆเลยค่ะคือแค่ปล่อยแค่เราคลายมือออกก้อนฐานนั้นก็จะหลุดจากมือเราไปเองและในวินาทีที่เราปล่อยความร้อนความเจ็บปวดความทรมานทั้งหมดมันก็หายวับไปกับตาสิ่งที่เข้ามาแทนที่ทันทีคืออะไรคะคือความเย็นคือความโล่งใจนี่แหละค่ะคือหัวใจที่เรียบง่ายที่สุดของนิพพานส่วนผมอยากจะชวนมองในอีกมุมหนึ่งนะครับว่าแม้ประสบการณ์ความสงบสุขแค่ชั่วขณะเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีคุณค่าแต่การที่เราไปให้ความสำคัญกับมันมากเกินไปมันอาจจะทำให้เรามองข้ามความลึกซึ้งความยิ่งใหญ่แล้วก็ความพยายามที่ต้องใช้เพื่อเข้าถึงสภาวะนิพพานที่แท้จริงและยั่งยืนไปหรือเปล่าค่ะเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะดิฉันอยากจะขอเริ่มต้นด้วยเรื่องเล่าสั้นๆเรื่องหนึ่งลองนึกภาพตามกันดูนะคะสมมุติว่าในมือของเราตอนนี้เนี่ยกำลังกำก้อนฐานที่มันลุกแดงฉานร้อนระอุอยู่ความรู้สึกตอนนั้นคงจะทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเลยใช่ไหมคะครับนึกภาพออกเลยครับคำถามคือเราจะพ้นจากความทุกข์นั้นได้ยังไงคำตอบมันก็เรียบง่ายมากๆเลยค่ะคือแค่ปล่อยแค่เราคลายมือออกก้อนฐานนั้นก็จะหลุดจากมือเราไปเองและในวินาทีที่เราปล่อยความร้อนความเจ็บปวดความทรมานทั้งหมดมันก็หายวับไปกับตาสิ่งที่เข้ามาแทนที่ทันทีคืออะไรคะคือความเย็นคือความโล่งใจนี่แหละค่ะคือหัวใจที่เรียบง่ายที่สุดของนิพพานตามรากศัพท์ในภาษาบาลีเองเนี่ยคำว่านิพพานก็แปลตรงๆเลยว่าการดับเย็นหรือการเป่าให้ไฟมันมอดลงสิ่งที่ดับไปก็คือไฟ3 กองที่มันคอยเผาลนใจเราอยู่ตลอดเวลาก็คือไฟแห่งความอยากหรือราคะไฟแห่งความโกรธความเกลียดหรือโทสะและสุดท้ายคือไฟแห่งความไม่รู้ความหลงหรือโมหะ
ท่านพุทธทาสภิกขุเคยให้คำที่น่าสนใจเอาไว้ว่า นิพพานชิมลอง เคยรู้สึกไหมคะ บางทีในวันที่วุ่นวายมากๆ เราแค่ได้นั่งมองท้องฟ้า มองต้นไม้เขียวๆ แล้วใจมันก็สงบลงวูบหนึ่ง ครับเคยครับ หรือตอนที่เราได้ทำอะไรดีๆ ให้คนอื่นแล้วรู้สึกอิ่มใจ สบายใจอย่างบอกไม่ถูกไอ้ความรู้สึกสงบเย็นที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวในชีวิตเรานี่แหละค่ะ คือรสชาติของนิพพานที่ธรรมชาติให้เราได้ชิมอยู่เสมอ มันเลยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่มันคือสิ่งที่ค้ำจุนให้เราไม่เป็นบ้าไปกับโลกใบนี้เสียก่อน ผมชอบภาพการปล่อยก้อนถ่านร้อนๆนะครับมันเห็นภาพชัดเจนแล้วก็เป็นจริงมากๆแล้วผมก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยว่าช่วงเวลาแห่งความสงบเย็นเหล่านั้นเนี่ยมันมีคุณค่ามหาศาลจริงๆเป็นเหมือนโอเอซิสกลางทะเลทรายของชีวิตเลยทีเดียวแต่จุดที่ผมอยากจะชวนคิดต่อก็คือว่าการที่เราจะบอกว่าความรู้สึกสงบเย็นเพียงชั่วครู่นั้นคือรสชาติของนิพพานอาจจะเป็นการลดทอนความหมายที่แท้จริงของสภาวะที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งนี้ไปสักหน่อยนะครับ ค่ะ คือในทางธรรมแล้ว นิพพานที่แท้จริงคือการดับสิ้นเชิงของกิเลสคือไม่ใช่แค่ไฟที่ลุกโชนมันมอดลงชั่วคราว แต่เป็นการทำลายเชื้อไฟทั้งหมดจนมันไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกเลยมันคือการดับไปจนถึงรากเหง้าที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราที่เรียกว่าอนุสัยหรือความเคยชินของกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจ ซึ่งการจะถอนรากถอนโคนสิ่งนี้ได้เนี่ยต้องอาศัยการปฏิบัติที่ต่อเนื่องเข้มข้นและยาวนานมากครับไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไปในพระไตรปิฎกท่านจึงแบ่งนิพพานไว้2ระดับคือสอุปาทิเสสนิพพานซึ่งก็คือนิพพานของพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่กิเลสท่านดับหมดแล้วแต่ร่างกายที่เปรียบเหมือนผลของกรรมเก่ายังอยู่ท่านเปรียบเหมือนพัดลมที่เราถอดปลั๊กแล้วแต่ใบพัดมันยังหมุนต่อด้วยแรงเฉื่อยของมันอ๋อ ค่ะ จนกว่าจะหยุดสนิทและอีกระดับคืออนุปาทิเสสนิพพานคือการดับสนิทจริงๆเมื่อท่านสิ้นชีวิตไปแล้วเหมือนใบพัดที่หยุดหมุนโดยสมบูรณ์ดังนั้นการที่เราพอใจอยู่แค่นิพพานชิมลองหรือความรู้สึกเย็นสบายเป็นครั้งคราวมันอาจจะทำให้เรามองข้ามการเดินทางที่แท้จริงซึ่งต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดเพื่อไปให้ถึงอิสรภาพที่ถาวรก็เป็นได้ครับ แต่การที่นิพพานต้องสัมผัสได้ที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยแหละค่ะที่ดิฉันว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยเพราะถ้ามันเป็นสิ่งที่เราต้องรอให้ตายก่อนหรือต้องรอไปอีกเป็นหมื่นเป็นแสนชาติแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับเราในชีวิตนี้ล่ะคะการได้ลิ้มรสนิพพานน้อยๆหรือนิพพานชิมลองอยู่เรื่อยๆนี่แหละที่เป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าเป้าหมายนี้มันมีอยู่จริงนะมันเป็นไปได้นะมันทำให้เราเห็นคุณค่าแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วเรื่องที่ว่าต้องบำเพ็ญบารมีเป็นแสนชาติเนี่ยในภาษาธรรมจริงๆแล้วคำว่าชาติอาจจะไม่ได้หมายถึงการเกิดจากท้องแม่ครั้งหนึ่งก็ได้นะคะครับ แต่ท่านอาจจะหมายถึงการเกิดความคิดว่ามีตัวกูของกูผุดขึ้นมาในใจครั้งหนึ่งถ้ามองแบบนี้ในวันหนึ่งเราก็เกิดดับกันไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยชาติแล้วการบำเพ็ญบารมีแสนชาติก็อาจจะสำเร็จได้ในชีวิตนี้ล่ะค่ะไม่ต้องรอไปชาติหน้าเลยผมเข้าใจประเด็นเรื่องแรงบันดาลใจนะครับแต่ผมอยากจะชวนมองแบบนี้ครับว่านิพพานชิมลองที่ว่านั้นมันอาจจะเปรียบได้กับการที่เราได้เห็นภาพถ่ายสวยๆของยอดเขาเอเวอเรสต์ค่ะภาพนั้นมันสวยงามมันสร้างแรงบันดาลใจทำให้เราอยากจะไปพิชิตยอดเขานั้นแต่การดูภาพถ่ายกับการปีนเขาจริงๆมันเป็นคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับการเดินทางที่แท้จริงมันคือการฝึกฝนร่างกายเตรียมอุปกรณ์ศึกษาเส้นทางแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละก้าวๆซึ่งมันเหนื่อยยากแล้วก็ท้าทายอย่างยิ่งการชำระล้างอนุสัยที่นอนเนื่องอยู่ในใจก็เหมือนกันครับมันไม่ใช่แค่การรอให้ความสงบเย็นเกิดขึ้นเองเป็นครั้งคราวแต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างมหาศาลเหมือนเรามีถุงใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยขยะของกิเลสการปฏิบัติที่ถูกต้องก็เหมือนการค่อยๆเจาะรูเล็กๆที่ก้นถุงนั้นเพื่อให้ขยะและความเคยชินที่ไม่ดีค่อยๆไหลออกไปทีละน้อยๆมันเป็นงานที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องที่นี่เดี๋ยวนี้ก็จริงแต่ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยครับแต่ถ้าเราไม่เคยเห็นภาพถ่ายของยอดเขาเลยเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าบนนั้นมันสวยงามหรือเราจะอยากปีนขึ้นไปทำไมกันล่ะคะประสบการณ์นิพพานชิมลองนี่แหละค่ะที่เป็นเหมือนภาพถ่ายใบนั้นเป็นสิ่งที่บอกเราว่าสันติสุขที่แท้จริงมันมีอยู่และมันคุ้มค่าที่จะพยายาม
ดิฉันถึงอยากจะเน้นย้ำความเรียบง่ายของนิพพานในฐานะสภาวะที่ปราศจากความร้อน ซึ่งก็คือความทุกข์นั่นเอง มันเป็นแนวคิดพื้นฐานที่ใครๆก็เชื่อมโยงได้ ไม่ต้องใช้ศัพท์แสงที่ซับซ้อนเลยนะ ในภาษาบาลีสมัยก่อนคำว่านิพพานถูกใช้ในความหมายที่ธรรมดามากๆนะคะ อย่างเช่นอะไรครับ เช่นน้ำแกงร้อนๆที่ตั้งทิ้งไว้จนหายร้อนก็เรียกว่านิพพานได้ หรือแม้กระทั่งสัตว์ป่าที่ถูกจับมาฝึกจนเชื่อง ไม่ดุร้ายไม่ร้อนรนก็เรียกว่านิพพานได้เหมือนกัน สิ่งนี้มันชี้ให้เราเห็นว่าแก่นแท้ของมันไม่ใช่เรื่องลี้ลับพิสดารอะไรเลย แต่คือการดับเหตุแห่งความร้อนรนในใจเรานี่เอง ถ้าในชีวิตเราไม่เคยได้สัมผัสความเย็นเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เลยเราคงทนความร้อนของกิเลสไม่ไหวหรอกค่ะอาจจะเสียสติไปแล้วก็ได้นิพพานน้อยๆนี่แหละที่คอยค้ำจุนชีวิตเราไว้ นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับเรื่องการใช้คำในสมัยก่อนแต่คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือความเย็นที่ว่านั้นมันเหมือนกันทุกระดับหรือเปล่านี่คือจุดที่ผมคิดว่าเราต้องพิจารณาให้ดีฮะความเย็นที่เราสัมผัสได้เมื่อความโกรธหายไปหรือความเย็นสบายใจตอนที่ได้ไปเที่ยวทะเลมันเป็นความเย็นชนิดหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ามันแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับความเย็นอันมั่นคงไม่หวนกลับมาร้อนอีกเลยของพระอรหันต์ซึ่งเป็นสภาวะที่อยู่เหนือการปรุงแต่งใดๆโดยสิ้นเชิงแล้วการเปรียบเทียบสองสิ่งนี้อาจจะเหมือนกับการเปรียบเทียบสายลมเย็นๆที่พัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไปกับสภาวะสุญญากาศที่ไร้ซึ่งอุณหภูมิโดยสมบูรณ์มันเป็นความแตกต่างทั้งในเชิงคุณภาพและเสถียรภาพเลยนะครับความเย็นที่เราสัมผัสในชีวิตประจำวันมันยังเป็นของคู่กับความร้อนเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งทวิภาวะคือมีเย็นก็ต้องมีร้อนมีสุขก็ต้องมีทุกข์แต่ความเย็นของนิพพานที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือคู่เปรียบเทียบเหล่านี้ทั้งหมดมันเป็นความว่างจากทั้งบวกลบร้อนเย็นสุขทุกข์ไปเลยดิฉันเห็นภาพตามนะคะว่ามันมีความแตกต่างกันในระดับแต่เราจะไปถึงสภาวะที่ไร้ซึ่งอุณหภูมินั้นได้ยังไงถ้าเราไม่เคยรู้จักกระทั่งความรู้สึกของสายลมเย็นๆเลยดิฉันจึงมองว่าเป้าหมายของการฝึกฝนตนเองในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติหรือการทำสมาธิมันก็คือการที่เราพยายามสร้างสภาวะนิพพานชิมลองหรือสายลมเย็นๆนี้ให้เกิดขึ้นอย่างจงใจและบ่อยครั้งขึ้นนั่นเองค่ะครับการที่เราได้สังเกตและเรียนรู้จากประสบการณ์เล็กๆเหล่านี้จะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของจิตใจตัวเองลึกซึ้งขึ้นและเมื่อเราเห็นคุณค่าของมันเราก็จะเกิดความต้องการนิพพานที่สมบูรณ์อย่างแท้จริงขึ้นมาเองมันเป็นการทำให้หนทางดูไม่น่ากลัวไม่ไกลเกินเอื้อมเหมือนกับมีคนเอาสินค้าตัวอย่างมาให้เราลองชิมพอเราชิมแล้วรู้ว่ามันดีแค่ไหนเราก็ย่อมอยากจะได้ของจริงชิ้นใหญ่มาครอบครองใช่ไหมคะผมกลับมองต่างออกไปนิดหน่อยครับการปฏิบัติธรรมในความเข้าใจของผมไม่ใช่แค่การสะสมช่วงเวลาแห่งความสงบหรือการสะสมสินค้าตัวอย่างแต่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของจิตใจอย่างถึงรากถึงโคนเลยทีเดียวมันคือการเจริญปัญญาเพื่อเข้าไปทำลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนหรืออัตตาซึ่งเป็นเหมือนโรงงานผลิตกิเลสเป็นบ่อเกิดของความร้อนทั้งปวงค่ะแม้การทำใจให้สงบจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆแต่ถ้าขาดปัญญาที่เห็นแจ้งในความจริงแล้วมันก็เหมือนแค่การปิดสวิตช์เตาหลอมชั่วคราวแต่ตัวเตาหลอมยังอยู่เดี๋ยวพอมีเชื้อเพลิงเข้ามามันก็ร้อนขึ้นมาอีกเป้าหมายที่แท้จริงจึงไม่ใช่แค่การรู้สึกเย็นเป็นครั้งคราวแต่คือการทลายเตาหลอมนั้นทิ้งไปอย่างถาวรเลยต่างหากครับและอีกอย่างที่ต้องระวังก็คือความรู้สึกดีๆหรือความสุขสงบนั้นบางครั้งมันก็อาจจะมาพร้อมกับกิเลสได้เหมือนกันเช่นเราอาจจะรู้สึกสะใจมีความสุขที่เห็นศัตรูของเราพ่ายแพ้หรือรู้สึกปราบปลื้มใจที่ได้รับการยกย่องสรรเสริญซึ่งความสุขเหล่านี้มันเจือด้วยพิษสิ่งสำคัญจึงไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่เป็นปัญญาที่คอยกำกับอยู่เบื้องหลังให้เรารู้ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลครับแต่ปัญญานั้นจะเกิดขึ้นมาจากไหนถ้าไม่ใช่จากการได้เห็นสภาวะจริงด้วยตัวเองล่ะคะการได้สัมผัสความเย็นแม้เพียงชั่วครู่มันคือข้อมูลเชิงประจักษ์ที่สำคัญที่สุดที่บอกเราว่าสภาวะที่ปราศจากไฟนั้นมันเป็นไปได้นะมันทำให้เกิดศรัทธาที่ไม่สั่นคลอนเมื่อเราเห็นแล้วว่าความสงบเย็นมันดีอย่างไรและความร้อนรนมันทุกข์อย่างไรปัญญาก็จะเริ่มทำงานเองโดยธรรมชาติที่จะเลือกฝั่งความเย็นและหาวิธีที่จะอยู่กับมันให้นานขึ้นและถาวรขึ้นไม่ใช่หรือคะนั่นก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับแต่การหาวิธีนั้นมันซับซ้อนกว่าแค่การเลือกข้างมันคือการทำความเข้าใจกลไกทั้งหมดของเตาหลอมคือการเห็นว่าตัวตนที่เรายึดถือนี่แหละคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้ไฟลุกโชนอยู่เสมอ
การปฏิบัติจึงไม่ใช่แค่การหันหน้าหนีความร้อนไปหาความเย็น แต่คือการหันกลับมาเผชิญหน้ากับความร้อน แล้วใช้ปัญญาพิจารณาจนเห็นว่ามันไม่มีสาระแก่นสารอะไรให้ยึดถือเลย จนกระทั่งมันดับไปเองเพราะหมดเชื้อ การเพียงแค่สร้างความรู้สึกเย็นสบายอาจจะกลายเป็นการสร้างภพใหม่อีกภพหนึ่ง คือภพของความสงบ ซึ่งเราก็อาจจะเข้าไปติดอยู่ในนั้นได้เหมือนกัน โดยที่ยังไม่ได้ทำลายเตาหลอมที่แท้จริง สำหรับดิฉันนะคะ การมองนิพพานในฐานะความเย็นที่เราสัมผัสได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ได้หมายความให้เราหยุดอยู่แค่นั้นนะ แต่มันทำให้เป้าหมายสูงสุดนี้กลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตชีวา เป็นพลังใจให้เราในทุกๆวัน ประสบการณ์นิพพานน้อยๆเหล่านี้ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจของเรา และเป็นเครื่องยืนยันว่าสันติสุขที่แท้จริงนั้น มีอยู่และเป็นไปได้สำหรับเราทุกคน ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันที่ต้องรอชาติหน้าตอนบ่ายๆค่ะ ครับ ส่วนผมขอสรุปในมุมของผมว่า แม้หนทางจะเริ่มต้นจากการสัมผัสความสงบเย็นเล็กๆน้อยๆในชีวิต แต่เราต้องไม่ลืมที่จะให้ความเคารพต่อความลึกซึ้งและยิ่งใหญ่ของเป้าหมายปลายทางครับ นิพพานคืออิสรภาพสูงสุดจากการปรุงแต่งทั้งปวง ซึ่งต้องแลกมาด้วยความเพียรอย่างยิ่งยวดในการขุดรากถอนโคนกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในใจ เราจึงไม่ควรเข้าใจผิดว่าป้ายบอกทางที่สวยงามนั้น คือจุดหมายปลายทางที่แท้จริง ไม่ว่าจะมองจากมุมใดก็ตามนะคะ ดิฉันว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือ ความสำคัญของการกลับมาทำความเข้าใจสภาวะของจิตใจตัวเอง ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากการสังเกตความเย็นที่เกิดขึ้นในวันนี้ หรือตั้งเป้าหมายที่จะดับไฟกองใหญ่ที่เผาไหม้เราอยู่ก็ตาม ถูกต้องครับ เพราะไม่ว่ายอดเขาจะสูงแค่ไหน หรือภาพ